ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันได้รับแจ้งจากชาวบ้านโนนสะทอนหมู่ 13 และบ้านโนนฟันเรือ หมู่ 10 และหมู่ 20 ตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นว่าถนนทางเข้าหมู่บ้านชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านสัญจรไปมาอย่างยากลำบากยิ่งช่วงฝนตกจะมีน้ำท่วมขังแถมยังเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งผู้รับผิดชอบทราบแล้วเข้ามาดูแลแก้ไขโดยด่วนศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นได้ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนทางเข้าหมู่บ้านโนนสะทอนหมู่ 13 ระยะทาง 5 กิโลเมตรและหมู่บ้านโนนฟันเรือหมู่ 10 และหมู่ 20 ระยะทาง 500 เมตรตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพบว่าชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อจริงตามที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านโดยถนนเส้นนี้ถือเป็นเส้นทางหลักที่ชาวบ้านทั้ง2หมู่บ้านใช้สัญจรไปมาเป็นประจำยิ่งช่วงหน้าฝนมีน้ำท่วมขังยิ่งสร้างความเดือดร้อนอย่างมากทางทีมงานจึงสอบถามไปยังคุณวิรัตน์นาคนชมผู้อำนวยการฝ่ายกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นทราบว่าถนนเส้นนี้เป็นความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทจังหวัดขอนแก่นจึงทำการประสานคุณพานุวัฒน์กระจันมอนนายช่างโยธาทางหลวงชนบทจังหวัดได้ข้อมูลว่าทางหลวงชนบทได้ทำการถ่ายโอนให้กับหน่วยงานท้องถิ่นดูแลรับผิดชอบไปแล้วทางทีมงานศูนย์จึงประสานต่อเนื่องคุณณภัทรปรีดีรองนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านโนนสะทอนทราบว่าทางเทศบาลบ้านโนนสะทอนเคยนำหินจากทางหลวงชนบทมาปะซ่อมแซมแต่พอฝนตกลงมาถนนก็ชำรุดเหมือนเดิมทั้งนี้ทางเทศบาลจะทำการตรวจสอบว่าถนนเส้นนี้เป็นพื้นที่ที่ทางเทศบาลดูแลหรือไม่เส้นนี้เนี่ยเขาเรียกถนนสายหนองโพโนนสะทอนโนนฟันเรือนะครับก็ประมาณสัก 4-5 จุดนะครับที่พังนะครับเส้นนี้ก็จะสามารถออกไปตำบลนาเพียงในเขตอำเภอชุมแพแล้วก็ออกไปอำเภอบ้านแท่นชัยภูมิจังหวัดชัยภูมินะครับในการซ่อมครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าการซ่อมมันจะไม่คงทนถาวรเราก็ได้ประสานกับหน่วยงานข้างนอกยกตัวอย่างเช่นแขวงการทางนะครับเราไปขอหินเขาเรียกหินเป็นหินรีไซเคิลที่เขาลื้อจากถนนเก่าๆมาซึ่งเขาก็ให้เราไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็มีหินคลุกผสมกันนะครับเพื่อที่จะให้เพียงพอในการซ่อมถนนแต่ละจุดที่มันพังชำรุดอันนี้เราบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเบื้องต้นแต่ทางเทศบาลก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ชาวบ้านได้เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ในส่วนของรับผิดชอบของเทศบาลเลยใช่ไหมคะซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจะนำมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งทุกความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเราพร้อมเดินหน้าประสานการช่วยเหลือร่วมส่งต่อน้ำใจดูแลสังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นโดยทุกเหตุทุกเรื่องราวสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทร1677